ายมนุษย์อยู่ ข้าว่าโทษผู้ชายพวกนั้นดีกว่า จะมาโทษข้ามันก็ไม่ถูกนะข้าหนีไปกับพวกมันไม่รู้กี่เท่าแต่พวกมันกลับไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาแบบนั้นก็สมควรแล้วนี่ เจ้าเป็นปีศาจพวกเขาเป็นมนุษย์มนุษย์กับปีศาจนี่อาจคู่กันวันนี้ต้องชี้ขาดกันแล้ว ยูจีนคิดว่าจะพ้นมนตราของข้าเหรอมาจับข้าเลยสิ